คุณระเบิดใช่ไหมเฮียเขาไม่ได้เที่ยวเฮียเขาหน้าเฮียเขามาเที่ยวคุณเนี่ยเอานวมมาลงมาเลยก็เสร็จดูแหละโอ้โหไม่อ่านแล้วไอ้นี่มันมาจากไหนมาจากที่ว่าป้าใช่ดีเพราะบางทีป้าก็ไม่อยู่ใช่ไหมออกไปซื้อของที่ตลาดนี่หนึ่งอย่างเงี้ยมาอยู่กับป้าได้เกือบ2 ปี เจ้าของเดิมที่ช่วยน้องเป็ดนะคะก็ติ่งท้องไม่เป็นใส่แขนดูว่าที่ทำแล้วจับไปที่ตัวหัวจับแค่หัวทีมะม่วงอีกแบบผมว่า
ตรงนั้นก็ได้ตั้งไหนก็ได้หมดเลยรูปนี้เหมือนไปเติมมาคันลำมาว่า
เห็นหัวไปปะเห็นหัวไปรูปนี้ปะก้มจะเคยมา